วิธีรีเซ็ตตัวเราเตอร์ Mesh Router CUDA นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น WR3000S นะครับก็เราสามารถที่จะรีเซ็ตแบบนี้ได้เลยกดจิ้มเลยครับเขาจะกลับเป็นค่าเริ่มต้นโรงงานนะครับกดค้างเอาไว้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูไฟด้วยนะครับแก๊กแล้วนะโอเคนี่ประมาณ3 วินาทีขึ้นไปเขาก็จะรีเซ็ตใหม่ตอนนี้กลับเป็นการรีบูตนะครับเดี๋ยวพอเขาเริ่มต้นขึ้นมาก็จะเป็นค่าเริ่มต้นโรงงานเราก็เชื่อมต่อตามข้อมูลด้านล่างนี้นะครับเชื่อมต่อตามข้อมูลด้านล่างเข้าใช้งานโดยชื่อ Wi-Fi และรหัสผ่านแล้วผมก็จะเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับ Mesh Router ที่เป็นรุ่น M3000 เพื่อให้เขาเชื่อมสัญญาณกันนะครับอย่างตอนนี้รอเขาบูตก่อนนะรุ่น WR3000S ทางขวาก็กำลังบูตนะครับตอนนี้ Mesh Wi-Fi Router WR3000S ตัวทางขวาก็รีบูตเสร็จแล้วนะครับกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นแล้วก็ไฟติดแล้วนะครับคลื่น 2.4 ทำงานคลื่น5 กิกทำงานนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อเข้าใช้งานได้แต่ผมยังไม่ได้เสียบสาย WAN นะครับอัพลิงก์ไม่มีเขาก็จะออกเน็ตไม่ได้นะครับผมจะเอาเป็นตัวสืบทอดสัญญาณก็คือ Mesh ใช้เป็น Mesh Member ก็คือขยายสัญญาณจากตัวทางซ้ายมานะครับใช้ตัวทางซ้ายเป็นหลักเนื่องจากว่าเสียบสายอัพลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นค่าเริ่มต้นในการเพิ่ม Mesh Member ของ CUDA Router นะครับผมตั้งทางซ้ายเป็นตัวแรกแล้วนะเชื่อมต่ออัพลิงก์มาสายสีน้ำเงินนะครับผมจะเอาตัวนี้เป็นแกนกลางสืบทอดสัญญาณมาจากเราเตอร์บ้านนะครับเอาตัวนี้เป็นตัว Main Mesh นะแล้วก็เอา CUDA WR3000S ทางขวามือมาเป็นตัวขยายต่อไปอีกทีนึงเพิ่มจำนวนแบบนี้นะครับฉะนั้นวิธีง่ายสุดก็คือเราต้องล็อกอินเข้าไปตัวนี้ผมเชื่อมมือถือเข้ากับสัญญาณของตัวทางซ้ายมือนะครับตอนนี้เวลาผมเชื่อมเสร็จแล้วผมก็สามารถเข้าแอป CUDA เพื่อที่จะไปดูได้ว่าเชื่อมต่อหรือยังนะครับตัวนี้ M3000 โอเคนะครับเรียบร้อยแล้ว M3000 นะครับอย่างตอนนี้ผมก็จะมีตัวนี้เป็นตัวเดิมอยู่นะครับที่ยังอยู่ในระบบแต่ออฟไลน์อยู่หาไม่เจอวิธีง่ายสุดก็คือผมจะกดเพิ่มนะครับเพิ่มอุปกรณ์เขาก็จะพยายามค้นหาเห็นไหมครับเขาเจออุปกรณ์ที่เคยเชื่อมต่อหรือไม่ก็อุปกรณ์ที่อยู่ในช่วงระยะนะเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์เดียวกันน่าจะมีช่องสัญญาณที่เขาดึงหากันได้นะครับกดเครื่องหมายบวกจะมีไฟกระพริบพยายามเชื่อมนะครับดูเหมือนว่าเขาน่าจะคุยกันได้ระดับหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าต้องใส่รหัสผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวรอเขาคุยก่อนนะครับตอนนี้เราพยายามที่จะดึง WR3000S เข้ามานะครับมีการรีบูตนะไฟเขามีรีบูตไป1 รอบนะครับรู้สึกว่าง่ายพอสมควรกับการเพิ่มสมาชิกของ Mesh Router ผมเพิ่ม CUDA WR3000S ทางขวามาเป็นเมมเบอร์ของ Mesh ซึ่งเมนจะเป็นรุ่น M3000 นะครับคนละรุ่นแต่ก็เชื่อมกันได้เข้าใจว่ายี่ห้อเดียวกันก็สบายๆ CUDA ทำออกมาเพื่อที่จะ manage ระบบได้ดีมากนะครับเดี๋ยวรอดูว่าตัวทางขวาเขาจะบูตขึ้นมาทำงานปกติหรือเปล่าผมก็จะเอาตัวนี้ไปไว้อีกโซนหนึ่งอีกห้องหนึ่งนะครับเพื่อให้เขาเป็น Mesh ส่งสัญญาณข้าม Wi-Fi หากันเหมือนยี่ห้อนี้เขาทำออกมาด้วย Topology ที่อัตโนมัตินะครับลองเข้าไปอ่านในหน้าเว็บตามลิงก์ใต้คลิปที่ผมใส่ไว้ให้เขาบอกว่าเขาจะมีระบบ Self Healing ก็คือระบบที่หาเส้นทางอัตโนมัตินะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเส้นทางไหนที่สัญญาณดรอปเขาก็จะหาเส้นทางในการคุยแต่ละอุปกรณ์แต่ละเมมเบอร์ก็คือสมาชิกของ Mesh ตัวนี้ครับ Mesh Router ที่กระจายอยู่ตามบ้านเนี่ยเขาจะหาเส้นทางเองเส้นทางที่ดีที่สุดนะอย่างตัวเนี้ยไม่ได้เสียบสายนะไม่ได้เสียบสายแลนเลยสังเกตดูด้านหลังแต่ก็ออกเน็ตได้แล้วนะครับเนี่ยไฟเน็ตติดแล้วนะครับไฟอินเทอร์เน็ตก็ติดแล้วน่าจะออกเน็ตได้ผ่านการรีพีทสัญญาณผ่านการทำระบบ Mesh นะครับโอเคผมสามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้แล้วนะครับที่เห็นในระบบก็คือจะเห็นตัวนี้ M3000 นะครับเป็น Mesh มีเลข2ก็คือด้านในจะมีสับเข้าไปข้างในอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวทางขวา WR3000S เข้ามาแล้วนะครับส่วนด้านนอกเข้าใจว่าตัวนี้เชื่อมต่อไม่ได้อยู่แล้วนะครับกดค้างแล้วก็ลบทิ้งไปตกลงนะครับเราสามารถรีเซ็ตได้ตลอดเวลากดปุ่มรีเซ็ตด้านหลังได้เลยผมลองไปละสบายมากนะครับเขาจะเป็นค่าเริ่มต้นในทันทีอย่างตอนนี้เมชคู่นี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทำงานได้2ตัวนะครับเนี่ยก็คือเมชที่เป็นหลักนะสังเกตดูรูปนะครับแล้วก็เมชที่เป็นตัวทางขวาเป็นเมมเบอร์นะครับ
สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วก็สามารถที่จะดูโทโปโลจีได้นี่จะเป็นแบบนี้นะครับการเชื่อมต่อถ้าเกิดมีตัวไหนมาเชื่อมต่อกันเป็นชั้นๆเขาก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าเอาอีกตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวแบบเดียวกันกับทางซ้ายหรือแบบเดียวกันกับทางขวามาเพิ่มอีกก็อยู่ที่ว่าคุณเอาตัวใหม่นั้นไปเกาะกับตัวไหนเกาะกับตัวหลักก็ได้เกาะกับตัวรองก็ได้หรือถ้าเกิดว่าระบบมันอยู่ไกลจริงๆพื้นที่กว้างเขาอาจจะอัตโนมัติไปเกาะตัวรองรูปภาพมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็นการสร้างระบบที่เป็นชั้นๆเลเวลโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องกระจายออกจากตัวบนอย่างเดียวอาจจะไปสับต่อตัวล่างระหว่างไหนก็แล้วแต่อันนี้คือระบบอัตโนมัติของเขาที่เขาจัดการให้นะครับเยี่ยมมากเลยกับลักษณะการดีไซน์แบบนี้นะครับ